ที่ร้านเด็ดไม่ได้หรอกเดี๋ยวขอน้ำที่เป็นแบบสายตาก่อนเลยมาฉีดเลยแม่ตอนนี้ตัวนึงมาคนเดียวไม่คุณเลยคุณเอาคนมาถูกหรือเปล่าไม่มีใครพูดอะไรกันคุณเลยเขาบอกกำลังของเจ้าเบาก่อนเรื่องเจ้าเบาบ้าน